วัสดีครับ FC ที่รักทุกท่านในช่วงเวลานี้ฝนมันก็โปรยปลายลงมาเคก็เลยมองดูฝนแล้วก็นั่งพักผ่อนอยู่ในถ้ำนี่แหละครับอากาศมันก็จะเย็นสบายดีน่านอนจังเลยครับเคครับเคกลิ่นไอฝนไอดินหอมสดชื่นเหลือเกินครับโอ้ยิ่งสูดยิ่งชื่นใจ